ทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระดูดีนะชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะเล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป Facebook ทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจเทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี